But what I would like to talk with you about today, I'm going to break this up into two different sections. แล้วก็สิ่งที่จะคุยกันเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับของการสัมมนาในครั้งนี้ The first section we will talk about the ways we think about things. แล้วก็ช่วงแรกเราก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดที่เราจะคิด And the second section we'll talk more about evidence. Is it evidence for creation or for evolution? แล้วก็ช่วงที่2ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานนะครับของการทรงสร้างหรือเรื่องของการวิวัฒนาการ But before we get there, let me just ask you 3 questions. I'm a teacher, so I like to ask questions. ก็ผมก็เป็นครูนะครับก็ชอบถามคำถามก็เลยอยากจะถามคำถามกับพี่น้องว่า First question that I'll ask you is, do you believe that God created the universe and life? คุณเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างจักรวาลและทรงสร้างชีวิต Now we might all agree with the answer to this question. I hope so, but we will talk about this today. แล้วก็พวกเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นด้วยนะครับในสิ่งที่เราจะคุยกัน Second question is, do you believe that God used evolution to create life? แล้วก็เราเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าทรงใช้ทฤษฎีวิวัฒนาการในการสร้างชีวิตขึ้นมาด้วย Now I think this is probably the most important question here, and a question that most Christians have questions about. แล้วก็นี่อาจจะเป็นคำถามที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะของคริสเตียนด้วยซึ่งมักจะมีคำถามลักษณะนี้ด้วยเหมือนกัน And the last one, I would just like you to think about this scenario. แล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับก็เป็น You have many friends probably that are non-Christians, and if one of those friends came to you and asked you, why do you think Christianity is true, what would you say? เพราะเราก็อาจจะมีเพื่อนนะครับที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับแล้วก็บอกว่ามาถามเราเกี่ยวกับเรื่องของความจริงในเรื่องของคริสเตียนเราจะตอบยังไงบ้าง So these, by the end of our presentation today, we'll answer these questions and talk more about them. แล้วก็ในการนำเสนอที่เขาจะนำเสนอเนี่ยก็จะตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องคำถามเหล่านี้นะครับคือหมายความว่าจะมีบางคนเนี่ยก็เชื่อเรื่องทฤษฎีวิวัฒนาการและก็เชื่อในพระเจ้าด้วยพร้อมๆกันนะครับก็คือมีลักษณะที่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันคิดว่าพระเจ้าใช้ทฤษฎีนี้หลายการมาทรงสร้าง Okay, let's start. This blue circle, if you look at the large blue circle, that represents all of the knowledge in the universe. ก็ในภาพที่เห็นบอกว่าความรู้ทั้งหมดนะครับเป็นตัวแทนของผ้าสีฟ้านี่เป็นตัวแทนของความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ในจักรวาล And the smaller circle there, that represents my knowledge. แล้วก็ส่วนวงกลมเล็กเนี่ยก็เป็นตัวแทนของความรู้ของเราซึ่งเป็นมนุษย์เล็กๆนะครับ Now, if I must be honest with you, if this circle, the small circle, was really my knowledge, you could not even see it. It would be that small. แล้วก็ถ้าเกิดอันนี้เป็นวงกลมที่เป็นความรู้ผมเนี่ยมันก็เราจะมองไม่เห็นว่ามันเล็กมากเกินนะครับ But when we think about our own knowledge, and when you think about your knowledge, where did it come from? แล้วก็เมื่อเราพูดเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ต่างๆที่มีอยู่ในจักรวาลและในความรู้ของเราเนี่ยทราบไหมว่ามันมาจากที่ไหน So I magnified the little circle here and made it larger. This is my knowledge again. แล้วก็เดี๋ยวจะขยายความรู้ของผมเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนึงนะครับ Now, of my knowledge, a little bit of that knowledge came from birth. I already had that knowledge from birth. แล้วก็ความรู้ของตัวของผมเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากการที่เกิดขึ้นมารู้ตอนเกิดขึ้นมา In other words, God created us with a little bit of knowledge already when we were born. แล้วก็พระเจ้าก็เริ่มทรงสร้างความรู้เหล่านี้นะครับเมื่อเราได้เกิดขึ้นมาในโลกนี้ But the question is, where did the rest of the knowledge come from? แล้วก็คำถามคือว่าแล้วความรู้ที่เหลืออยู่เนี่ยที่มีต่อจากนี้ไปเนี่ยมาจากไหนบ้าง The rest of the knowledge came from teachers, came from parents, came from pastors, those individuals outside of who we are. ความรู้ที่มีนอกจากนี้ก็จะมาจากคุณครูที่สอนมาจากศิษยาภิบาลมาจากเพื่อนๆรอบข้างเรา This means all of this knowledge that we have, all of my knowledge, came from an external source. นั่นหมายความว่าความรู้เหล่านี้เนี่ยก็จะมาจากแหล่งภายนอกรอบๆตัวเราทั้งนั้นเลย What that means is I had to trust my parents, I had to trust my teachers, I had to trust my pastors. They told me things and I accepted them. แล้วก็นั่นหมายความว่าเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่พ่อแม่ครูหรือว่าคนรอบข้างพูดมาให้เราฟังครับในสิ่งเหล่านั้นด้วย So all of these individuals, teachers, parents, we say they have authority. We trust that they have authority on certain topics.
แล้วก็คนเหล่านี้บางคนก็มีสิทธิอำนาจในการเป็นผู้นำที่ดูแลชีวิตของเราก็เราก็เชื่อและไว้วางใจในคำพูดของพวกเขา And all of this knowledge we develop into what we call a worldview. แล้วก็ความรู้เหล่านี้เนี่ยเราก็จะเรียกเหมือนกับว่าเป็นโลกทัศน์มุมมองนะฮะของเราเราเป็นโลกทัศน์มุมมองของเรา And it's this worldview that really determines the way we view everything else. แล้วก็โลกทัศน์มุมมองนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมสิ่งต่างๆที่เราจะดำเนินชีวิตและกระทำกัน If we return to this image, again, the smaller is my knowledge, and the larger is the total knowledge of the universe. แต่ว่าเมื่อเรากลับมาดูความรู้ของเราเนี่ยเราก็พบว่ามีเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความรู้ที่มีอยู่ทั้งหมดในจักรวาลนี้ When new knowledge comes to us, when new information comes to us, how do we interpret that information? เมื่อมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเราในตัวเราเนี่ยเราจะมีการแปลหรือตีความหมายความรู้เหล่านี้อย่างไรบ้าง In other words, when we hear things about DNA or hear things about fossils or dinosaurs, how do we interpret that information? อย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของ DNA เรื่องของซากไดโนเสาร์ซากสัตว์ต่างๆเรามีการอธิบายและตีความหมายนี้อย่างไรบ้าง Because every single day new information comes at us, and what do we think about it? Do we accept it or do we deny it? ทุกๆวันเนี่ยก็จะมีข้อมูลความรู้ใหม่ๆได้เข้ามาในชีวิตของเรายอมรับหรือว่าเราปฏิเสธสิ่งเหล่านี้อย่างไรบ้าง To show you an example of this, let's take one of these. Let's take the fossil. เราจะดูตัวอย่างด้วยกันนะครับดูจากซากฟอสซิลนะครับซากดึกดำบรรพ์ When we think about fossils, and you may think, well, how did a fossil form? We all do. แล้วก็เราดูว่าซากเหล่านี้เนี่ยมาจากอะไรบ้างอย่างไรนะครับ Now, as a Christian, when I look at a fossil, because I'm a Christian, I believe the Bible is true, then I interpret it according to the Bible. แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเมื่อเราเห็นซากฟอสซิลเนี่ยเราก็จะตีความหมายตามมุมมองโลกทัศน์ที่เรามีความเชื่อจากพระคัมภีร์ And when I read in the Bible, I read about the worldwide flood in the book of Genesis, and that tells me specifically how the fossils were formed. แล้วก็เมื่อเราอ่านจากพระคัมภีร์เราก็พบว่ามีเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์ขึ้นมาอันนี้คือมุมมองโลกทัศน์ของเรา And that makes perfect sense to me. แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความเข้าใจอย่างสมบูรณ์แบบตามความเชื่อของเขา When you think about all the fossils that have been formed across the world, a worldwide flood covering the earth, burying animals makes perfect sense. แล้วก็เมื่อเราเห็นเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าซากฟอสซิลที่มีอยู่ทั่วไปนะครับที่สะสมอยู่เนี่ยก็การตีความหมายลักษณะนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะถูกต้องสมบูรณ์แบบ But of course, some individuals may not start with that. They may start with the presupposition that there is no God, that evolution is true. แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีการสมมติฐานที่ว่าสำหรับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าคือเชื่อเรื่องของวิวัฒนาการนะครับและไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าว่ามีจริง And of course, if you start with the presupposition there is no God, evolution is true, then you look at a fossil and you interpret it very differently. และเมื่อเขามีโลกทัศน์มุมมองตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่มีพระเจ้านะครับไม่มีการทรงสร้างการมองดูซากฟอสซิลเหล่านั้นเนี่ยก็จะแปลความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับจะได้นั่นเอง So an evolutionist might say fossils formed over millions and millions of years. แล้วก็โลกทัศน์เหล่านั้นก็มีความคิดบอกว่าซากฟอสซิลเนี่ยมีการวิวัฒนาการมาเป็นหลายล้านปีทีเดียวกว่าจะมาเป็นซากดึกดำบรรพ์ประมาณนั้นนะครับ Now I think that fossils are a perfect example of what the Bible tells us, but we'll talk more about fossils later. ครับก็ซากดึกดำบรรพ์ก็จะเป็นอะไรที่เป็นตัวอย่างที่มีความหมายที่ชัดเจนครับแต่เราจะคุยเรื่องนี้อีกทีในช่วงต่อไป The point that I want you to see here is that the presupposition determines the interpretation. แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าเหมือนกับว่าโลกทัศน์มุมมองสมมติฐานที่เรามีเนี่ยก็จะนำไปสู่การตีความหมายในสิ่งที่เรามองเห็น So again, a biblical creationist like myself would say fossils formed because of the flood in the Bible. ก็อย่างผมก็มีโลกทัศน์จากพระคัมภีร์ก็มองว่าซากฟอสซิลเหล่านั้นเนี่ยก็เกิดจากเหตุการณ์ที่มีในพระคัมภีร์ But an evolutionist says no, it forms over millions and millions of years. แต่ว่าคนที่เชื่อเรื่องวิวัฒนาการก็บอกว่าซากเหล่านั้นเนี่ยมีการฟอร์มต่อตัวมาเป็นเวลาหลายล้านปีแล้ว Two different interpretations. มีการแปลตีความหมายสองอย่างที่แตกต่างกัน
Let me ask you this question. Is there a problem with the evidence? There's two interpretations. Is there a problem with the evidence? ในการตีความหมายสองอย่างเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานหรือข้อมูลหลักฐานหรือเปล่า No, there's absolutely no problem with the evidence. The evidence is neutral. ไม่มีปัญหาเรื่องการดูเรื่องหลักฐานนะครับหลักฐานที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นจริงอยู่แล้ว In other words, does the fossil tell us what happened? Does it tell us that it formed many millions of years ago? ซากดึกดำบรรพ์บอกเราหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของการก่อตัวขึ้นมาว่าเกิดขึ้นมาหลายล้านปีแล้วเกิดขึ้นมายังไงครับ Of course not. ไม่ได้บอกเราครับ Fossils don't talk. ซากดึกดำบรรพ์เหล่านั้นไม่ได้บอกให้เราชัดเจน So the problem is the interpretation. It's not the evidence itself. ก็ปัญหาก็คือตัวของการตีความหมายการอธิบายความหมายแต่ไม่ใช่เรื่องของหลักฐานที่เราเห็น